ผัดซีอิ๊วหมูหมักสวัสดีครับคุณผู้ชมดูส่วนผสมกันเลยครับลวกหมูหมักพอสุกตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันนิดหน่อยใส่ไข่พอไข่เริ่มเซ็ตตัวให้เติมผักและกระเทียมผัดไปเรื่อยๆจนผักเริ่มสลดในคลิปนี้ให้ดูที่ก้านคะน้าว่ามีความใสขึ้นเติมเส้นลงผัดพยายามอย่าให้เส้นเกาะตัวกันเครื่องปรุงจะได้เข้าถึงผัดไปเรื่อยๆจนเส้นเริ่มใสมากขึ้นก็ใส่เครื่องปรุงได้เลยครับนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมผมไม่คลุกซีอิ๊วดำตอนยีเส้นหรี่ไฟก่อนปรุงครับมาเริ่มปรุงกันเลยครับใส่ซีอิ๊วดำตามชอบซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวซอสหอยนางรมน้ำตาลผงชูรสผงปรุงรสเร่งไฟผัดต่อได้เลยครับผัดให้พอเข้ากันใส่หมู
ไปเรื่อยๆจนสีของหมูเข้มขึ้นก็เป็นอันเสร็จตักใส่จานได้ครับโรยพริกไทยก็พร้อมเสิร์ฟความอร่อยได้แล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ